สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันในเกม MWT Tank Battle กันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมนะจากที่ห่างหายกันไปนานครับผมโอ้โหไม่ได้ลงคลิปนานเกือบ2สัปดาห์เลยนะครับช่วงนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราก็เอาไว้พูดกันทีหลังนะครับสำหรับเรื่องกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็น Battle Pass นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับผมก็เก็บสะสมเหรียญกันต่อนะครับนะเหรียญเพื่อจะเอาไว้แลกรถอะไรเครื่องบินอะไรก็แล้วแต่นะครับตามที่ทุกคนต้องการแล้วก็มีกิจกรรมที่เข้ามานะครับก็คือนี่เลยครับพาเลทแห่งชัยชนะนะครับก็เป็นกิจกรรมที่คุ้นเคยนะครับเคยทำกันมาเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนแปลงแค่ของรางวัลวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผมเจ้ารถถังหลักนะครับคันนี้เลยที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนี่เลยครับบอกได้เลยว่าค่อนข้างสวยงามแล้วก็ค่อนข้างเท่นะครับเดี๋ยวจะไปดูประสิทธิภาพดูสิว่ามันจะดีแล้วก็เท่เหมือนกับหน้าตาหรือเปล่าเรามาเริ่มกันเลยครับนะเริ่มต้นกันที่นะครับในส่วนของความทนทานนะครับอยู่ที่ 7,000 นะครับผม70,000ทุกคนโอ้โหพอมาเริ่มต้นก็ผิดเลย 7676 นะครับเมื่ออัปเกรดทุกสิ่งอย่างเรียบร้อยแล้วนั่นก็หมายความว่าอัปเกรดเป็นมาร์ค 3นั่นเองนะครับความเร็วอยู่ที่70นะครับกว่าๆหน่อยนะครับความเร็วในการหมุนตัวถังนะครับก็อยู่ที่43การหมุนความเร็วถอยหลังอยู่ที่43การหมุนตัวถังเนี่ย30กว่าคือ30น้อยมากนะครับ34นะครับความเร็วในการหมุนป้อมปืนเนี่ย39ตอนใช้จริงเนี่ยเหมือนจะหมุนตัวถังค่อนข้างช้านะครับตอนที่เราใช้จริงนะครับเป็นเพราะอาจจะเป็นเพราะที่พื้นด้วยอะไรด้วยเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์กันดีกว่าครับผมนะในส่วนของอุปกรณ์ครับมีลูกกระสุนให้เลือกใช้2แบบนะครับเป็นแบบ M1 ทั้งนั้นเลยนะก็คือ MK1 ทั้งนั้นเลยแทบที่จะไม่ต้องอัพอะไรมากนะครับก็เป็นลูกเจาะเกราะนะครับแล้วก็เป็นลูกฮีทนั่นเองนะครับอุปกรณ์ที่สำคัญก็ยังมีมาครบเลยไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันเชิงลุกนะครับแล้วก็กล้องจับความร้อนนะครับก็จะทำให้จับเป้าหมายคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายนะครับตอนที่เปิดควันนั่นเองนะก็อุปกรณ์ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแล้วก็มีตัวส่วนของการลดเวลารีโหลดนะครับโดยทั่วไปก็คล้ายๆรถถังโดยรวมนะครับเรามาดูอำนาจการยิงกันหน่อยครับเจ้ารถถัง EMBT 140นะครับมาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด120มิลลิเมตรนะครับรีโหลด 5.4 วินาทีนะครับก็เป็นลำกล้องนะครับค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมนะ120อะไรประมาณนี้แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือมีปืนกลครับ30 มมทุกคนติดมาที่เจ้าคันนี้ด้วยแล้วก็ยังมีปืนกล20 มมปืนใหญ่20 มมครับ ขออภัยฮะช่วงนี้อากาศร้อนเสียงเสริงก็หายไปด้วยเลยนะนี่แหละครับก็จะได้ปืนกลติดมาด้วยนะครับความเร็วในการยิงก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับปืนใหญ่เองนะครับปืนกล30มิลลิเมตรนะครับใช้งานดีมากนะครับจากประสบการณ์การใช้ที่ผ่านมานะจากที่ผมลองเล่นนะครับใช้ดีมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นรถถังที่น่าสนใจนะครับลืมดูดาเมจเลยนะครับลูกกระสุนเจาะเกาะครับทำการเจาะเกาะได้ถึง 1,100 นะครับผมดาเมจอยู่ที่ 19,000 นะครับความเร็วของกระสุนเนี่ย 1,800 ก็ถือว่าเร็วนะครับถือว่าเร็วนะครับลูกฮิตครับนะที่ให้มาเล่นกันก็เจาะเกาะอยู่ที่800นะครับ50นะครับแล้วก็แรงระเบิดอยู่ที่ 5,000 กว่าความเสียหายชิ้นส่วนครับ 5,000 กว่าเท่ากันเลยแต่ความเร็วของกระสุนนั้นช้ามากเลยนะ300นะครับนะ300 กว่าครับก็ต้องพิจารณาดีให้ดีๆเลยจากประสบการณ์การใช้ครับไม่จำเป็นต้องติดไปก็ได้นะเดี๋ยวจะมีการยิงให้ดูด้วยนะครับในคลิปเนาะนะครับก็ผมว่าลูกเจาะเกาะลูกเดียวก็พอแล้วนะครับเรามาดูในส่วนของเกราะกันบ้างครับเจ้าคันนี้ฮะมาพร้อมเกราะที่ค่อนข้างหนาเลยด้านหน้านะครับเป็นเกราะเหล็กนะครับนี่เพจล่างก็เป็นเกราะเหล็กนะครับความหนาอยู่ที่ค่อนข้างเยอะนะ934นะครับทำมุมเฉียงนิดหน่อยนะครับนี่ฮะมีด้านหน้าด้านบนด้านล่างแล้วก็แผ่นแปะด้านบนครับนะทำมุมลาดเอียงนะครับทำมุมลาดเอียงแบบนี้เลยนะครับด้านในนะครับยังมีเกาะรีดเนื้อผสมนะครับสีม่วงซ้อนทับกันอีก1ชั้นนะครับด้านข้างฮะตรงมุมนะครับตรงมุมเขาเรียกว่าอะไรตรงมุมติดกับด้านหน้าครับมีเกาะปฏิกิริยาคอยป้องกันด้วยนะครับนะแล้วก็มีเกาะคอมโพสิตครับอยู่ตรงมุมเฉียงสามเหลี่ยมตรงนี้นิดนึงนะครับ
แล้วก็ด้านบนป้อมปืนครับมีเกราะคอมโพสิตด้วยเอาไว้ป้องกันแรงระเบิดนะครับประมาณนี้เลยเพราะฉะนั้นเวลาทำมุมเฉียงเนี่ยนะครับยืนยิงในมุมเฉียงน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับน่าจะเป็นอะไรค่อนข้างดีส่วนด้านข้างเนี่ยมีเกราะนะครับรีดเนื้อผสมแปะอยู่นะครับแบบนี้เลยเป็นชั้นนะครับป้อมปืนก็ถือว่าแข็งแรงครับมีเกราะเหล็กนะครับอยู่ด้านข้างชิ้นส่วนสำคัญครับโอ้โหอันนี้น่าสนใจทุกคนมีรางกระสุนเล็กๆนะครับอยู่ด้านในตัวเครื่องนะครับก็ถ้าเกิดทำมุมเฉียงด้วยอะไรด้วยเนี่ยก็น่าจะปลอดภัยด้านหน้าก็ถือว่าแข็งแรงทนทานนะครับแต่ส่วนสำคัญเลยน่าจะเป็นป้อมปืนครับด้านหลังฮะบันเบลเลอร์เลยนะอยู่ตรงช่วงท้ายครับเพราะฉะนั้นสายบู๊สายลุยเนี่ยต้องระวังให้ดีเลยนอกจากจะหมุนป้อมปืนค่อนข้างช้านะครับก็ต้องระวังนะครับด้านหลังของป้อมปืนให้ดีตรงนี้คือจุดตายเลยนะโดนเข้าไปนี่มีป้อมกระเด็นนะครับส่วนซอกคอนะครับก็ดูแล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับแต่จุดเล็งมันก็ง่ายนะเพราะด้านหน้ามันเปิดเฉียงนะครับรับเข้าพอดีก็ต้องลองดูครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงแต่เท่าที่ดูเนี่ยสายบู๊ต้องระวังนะครับเมื่อเราทราบข้อมูลนะครับตอนอัปเกรดเป็น MK3 ทราบข้อมูลการเกี่ยวกับเกราะนะครับแล้วก็อุปกรณ์ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูการเล่นกันดีกว่าว่ามันจะสนุกขนาดไหนเรามาเริ่มกันเลยครับผมเราเริ่มต้นกันในจังหวะที่เล่นในระยะประชิดกันสักหน่อยนะครับผมเองก็มีโอกาสได้ลองเล่นในระยะประชิดดูนะครับแล้วก็เล็งเห็นว่าคือประมาณว่านะครับโดนยิงหนักๆด้วยกระสุนระเบิดเนี่ยเจ้าคันนี้เนี่ยก็จะเริ่มมีปัญหานะครับเพราะว่ามันเป็นเกราะที่ค่อนข้างหนานะครับแต่ถ้าเกิดโดนแรงระเบิดเยอะๆเนี่ยเอาเรื่องนะซุดเหมือนกันนะครับยิงครับนี่ฮะใช้กระสุนเจาะเกราะนะครับทำน้ำเมจกับยานเกราะทั่วไปเนี่ยก็ไม่กี่พันนะครับก็ลักษณะ 8-9 พันนะครับเพราะว่าเขามีเกราะบางๆเนาะอาจจะทะลุไปหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดยิงเกราะหนาๆเนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับดาเมจแต่ละนัดเนี่ยอยู่ประมาณ 17,000-19,000 ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับถ้าเกิดยิงใส่รถที่มีเกราะหนาๆนี่ฮะ 17,000 ครับส่วนปืนกลนะครับเพื่อนๆคงจะเห็นแล้วเมื่อสักครู่ทำงานได้ดีมากๆครับนี่ฮะยิงเข้าไปปั๊บแตกครับผมนี่ครับแตกไป1ครับจังหวะนี้ยิงด้วยปืนกลครับนี่ฮะเล็งเปรี้ยงเรียบร้อยครับก็มีทั้งบอทมีทั้งผู้เล่นผสมกันนะครับก็ช่วงนี้ตัวเกมก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับเข้าไปแล้วเนี่ยหลุดบ่อยมากนะครับหลุดบ่อยมากนะครับกว่าจะหาเกมที่ไม่หลุดเนี่ยลำบากอันนี้ยิงใส่นะครับรถขีปนาวุธดูบ้างครับก็อยู่ที่เราสัก17,000 18,000 19,000นะครับไม่หนีอันนี้ยิงไม่โดนหรือไงเนี่ยอุ้ยแย่เลยครับจังหวะเมื่อกี้ยิงไม่โดนได้ไงนะครับยิงเหมือนกับผ่านไปหรือยังไงนะครับทำให้ศัตรูยิงสวนเข้ามาเลือดเหลือน้อยครับต้องเร่งดูที่ว่ายังไงครับผมพยายามจะยิงใส่ป้อมปืนนะเนี่ยอย่างเงี้ยยิงทะลุไปเลยเหรอไม่โดนจุดสำคัญนี่ครับเสียดายจังเลยนะครับไม่โดนจุดสำคัญใช้ปืนกลครับในการยิงก็สามารถช่วยรอดตัวตอนนี้เลือดเหลือหน่อยเดียวครับอย่างที่บอกฮะระยะประชิดโดนกระสุนระเบิดมากๆนี่ก็จะไม่ค่อยไหวนะครับก็จะไม่ค่อยไหวดีนะครับยังเจอบอทบ้างไม่งั้นละยุ่งเลยนะครับตอนนี้เพื่อนก็เริ่มเข้ามาช่วยแล้วนะครับจังหวะนี้มีอย่างที่บอกครับมีทั้งคนมีทั้งบอทนะครับยิงฮะนี่ครับดาเมจค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ 18,000 19,000นะครับปึ๊บยิงครับได้อยู่ฮะติดเกาะอุ้ยแตกจังหวะนี้ยิงไม่ทันครับคือถ้าอยู่ตรงนี้นานๆนี่สงสัยจะไม่ไหวนะเพราะว่ามีศัตรูเกิดตรงนี้ครับอยู่ใกล้เกินไปครับยิงครับนี่ฮะ 17,000 ประมาณนี้นะครับอันนี้ยังดีนะครับที่ศัตรูไม่ได้บุกเข้ามาหาเรามากๆเลยครับถ้าศัตรูบุกมาหาเรามากๆนี่มันน่าจะทำให้เราตั้งแตกไปแล้วนะครับนี่ฮะรถขีปนาวุธครับนี่ฮะต้องระวังครับปืนกลทำงานได้ดีมากเลยครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีเขามองไม่เห็นเราได้ยังไงเนี่ยทำให้เรารอดเกือบจะรอดไหมยิงครับมีเพื่อนมาช่วยแล้วนะครับเหมือนเขาไม่เห็นเรานะทุกคนยิงครับเรียบร้อยโอ้โหโดนจรวดยิงครับเกือบเนี่ยครับคันนี้น่าจะเป็นบอทนะทุกคนพอเราเปิดควันปุ๊บเนี่ยเขาก็วิ่งผ่านไปเลยนะเนี่ยน่าจะเป็นบอทเนี่ยก็ต้องระมัดระวังครับสำหรับสายระยะประชิดนะครับอันนี้ก็ผมเองไม่ได้เล่นสนานนะทุกคน2 อาทิตย์ที่ผ่านมานี้แทบจะไม่ได้แตะเลยนะครับพอกลับมาก็มาทำคลิปให้กับเพื่อนได้รับชมกันเลย
ก็อาจจะเล่นได้ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับบางจุดอาจจะไม่เห็นภาพชัดเจนก็ต้องขออภัยนะครับพยายามทำให้ดีที่สุดเนาะปลายอ้อมหน่อยครับเดี๋ยวลองยิงไกลๆดูฮะนี่ครับปึ๊บนี่ไงเจอแล้วศัตรูยิงเข้าต้อคอครับเรียบร้อยครับนัดเดียวครับถึงกับแตกเลยสรุปง่ายๆนะครับเจ้าคันนี้เนี่ยมีการทำดาเมจค่อนข้างดีนะครับทั้งปืนกลปืนใหญ่เนี่ยคือทำดีมากๆนะเรามาลองยิงในระยะไกลๆดูบ้างครับว่ามันจะมีความแม่นยำขนาดไหนอุ้ยจังหวะนี้ลั่นไปแล้ว1 นัดนะครับคือพอเป้าจับลองยิงเลยนะครับปรากฏว่าศัตรูนะครับอยู่หลังเนินก็ยิงไม่โดนนี่ฮะความแม่นยำค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ความเร็วของกระสุนนะครับ 1,800 ถ้าถามว่าเร็วไหมยังมีหลายคันนะครับที่เร็วกว่านี้คันนี้น่าจะเป็นบอทนะครับนะใช้ยานต่อต้านอากาศยานนะครับยิงเข้าไปเนี่ยโดนประมาณสัก 9,000 นะครับแต่ปืนกลของเราก็สามารถจัดการคู่ต่อสู้ได้นะครับเป็นรถถังที่ค่อนข้างดีผมมองว่าการยิงไกลๆนะครับจากประสบการณ์ที่เล่นยิงครับอันนี้ปึ๊บ 8,000 ครับสงสัยไม่โดนจุดสำคัญนะที่ผมไม่ใช้ลูกฮีทนะครับเพราะว่าลูกฮีทนั้นเดินทางช้ามากนะครับนะเดินทางช้ามากถ้าศัตรูอยู่ไกลหน่อยเนี่ยยิงไม่โดนเลยนะครับเพราะศัตรูเคลื่อนที่นั่นเองนะถ้าใช้ระยะประชิดก็เคยลองแล้วนะครับทำดาเมจได้นิดหน่อยนะครับ 5,000 7,000 นะครับไม่ได้รุนแรงอะไรนะครับผมก็เลยมาเน้นลูกเจาะเกราะนะครับอันนี้ยิงไทย90นะครับมีศัตรูมีผู้เล่นอยู่ครับขวามือนี่เจอแล้วเดี๋ยวลองยิงดูครับเปิดกล้องหน่อยนี่ครับเจาะเกราะได้ยิงครับ 19,000 เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูได้เลยนะครับถ้ายิงเข้าจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ 19,000 ตลอดเลยนะครับไม่ค่อยหนีนะครับถ้าพีกเนี่ยมี 20,000 นะครับ 30,000 ถ้าเกิดยิงโดนจุดสำคัญแหมศัตรูจับยิงสวนครับปึ้งแบบนี้ฮะ 19,000 ครับคือดาเมจเต็มมากนะครับคือดาเมจเต็มมากจังหวะนี้ครับเพื่อนๆสังเกตดูนะเขายิงสวนกลับมานะครับเราเองก็ไม่ได้เจ็บมากนะครับเนี่ยยิงหน้าถ้าเกิดหันหน้าสู้เนี่ยเราสู้ได้สบายนี่ครับ 19,180 นะครับคือดาเมจเต็มดีจริงๆครับคันนี้เป็นรถถังที่มีลำกล้อง120 มิลลิเมตรแล้วยิงได้ดีครับดาเมจไม่ลดเลยนะครับดาเมจนี่ไม่ลดเลยเขายิงใส่เรานี่สบายครับนะอาจจะเป็นเพราะว่าบอทยิงด้วยก็ได้นะลองยิงครับยิงโดนตรงมุมครับ 9,500 ระยะไกลๆนี่ครับนี่ฮะปึ้ง 14,000 ครับสงสัยเกาะเขาแตกนะครับก็เลยทำให้เรายิงเข้าขึ้นเรื่อยๆปึ้ง 9,500 นะครับนี่ฮะเขายิงใส่เราครับไม่ใช่ปัญหายิงเปรี้ยงเรียบร้อยครับปึ๊บอันนี้ผมตั้งค่านะครับให้ตัวเรดาร์นะครับบอกว่ากระสุนเรามีโอกาสเจาะเกราะหรือไม่นะครับเพื่อนๆจะเห็นเป็นตัวสีเขียวๆเนาะผมตั้งค่าเข้ามานะครับผมไม่รู้ว่ามันมาใหม่หรือว่ามันมานานแล้วนะผมลองไปเช็คดูนะครับมันมีโหมดให้ตั้งค่าแบบนี้นี่ครับปืนกลนะครับปืนกลเราทำงานดีฮะเอามีสะดุดหน่อยมีกระตุกครับมีกระตุกฮะผมก็เลยตั้งค่านะครับให้มันบอกว่ามีโอกาสเจาะเกราะแค่ไหนนะครับเพื่อเพิ่มความเร็วในการเล็งนะผมเองเป็นคนที่สายตาไม่ค่อยดีนะครับจะมองแต่จุดเล็งอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ถนัดก็เลยตั้งค่าให้มีตัวหนังสือบอกขึ้นมานะครับว่ากระสุนของเรานั้นมีโอกาสเจาะเกราะไหมแล้วก็การตั้งค่าแบบนี้นะครับใช้กับกระสุนเจาะเกราะเนาะกระสุนฮิตจะไม่บอกนะครับกระสุนฮิตมันจะไม่บอกน่าเสียดายฮะถ้าบอกทั้ง2แบบเลยก็จะดีเผอิญว่ากระสุนฮิตจะไม่ค่อยบอกนะผมลองดูแล้วไม่บอกแล้วเหมือนระบบจะยังไม่เสถียรหรือเปล่ามันก็บอกมั่งไม่บอกมั่งนะครับนะผมสังเกตดูหลายครั้งนะครับมันก็บอกมั่งไม่บอกมั่งอ่ะลองจับเป้าเนี่ยอย่างเงี้ยไม่บอกนะครับหรือว่าเลยระยะก็ไม่แน่ใจนะครับอาจจะเลยระยะวิธีกระสุนนะครับผมก็ลืมดูว่าวิธีกระสุนมันเท่าไหร่ประมาณไหนนะครับก็นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเพื่อเป็นข้อพิจารณาครับคือเล่นไม่เก่งด้วยนะครับแล้วก็สายตาไม่ดีด้วยนะครับก็เลยต้องหาอะไรมาช่วยนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับเดี๋ยวลองสังเกตดูให้ดีนะมันจะมีทันไหมอ่ะเกมก็กำลังจะจบครับมีอะไรเครื่องบินจับเป้าหมายเหรอใช่ด้วยครับเครื่องบินฮะยิงซะหน่อยครับปึ๊บครับเกมกำลังจะจบพอดีเลยเครื่องบินบินผ่านไปแล้วฮะนี่ครับอุ้ยมีหลายลำครับนี่ฮะยิงครับโอ้โหดูครับดาเมจปืนกลทำได้ดีนะครับทำได้ดีมากๆเลย
นะครับเดี๋ยวลองจับดูครับนี่ฮะมันจะขึ้นนะครับถ้าเป็นแดงๆตัวหนังสือแดงๆคือยิงไม่เข้านะนี่ครับถ้าเป็นตัวหนังสือสีเขียวเนี่ยก็คือมีโอกาสเจาะเกราะนะครับแต่บางครั้งมันก็ไม่เจาะนะทุกคนมันก็อาจจะเป็นข้อมูลคร่าวๆให้เราตัดสินใจว่าเราจะยิงจังหวะนั้นดีหรือไม่ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า EMBT นะครับ140นะครับที่หลายๆคนนะครับตับตามองอยู่ผมมองว่าเป็นรถถังที่ดีครับนะยืนสู้สบายนะครับแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบายสวัสดีครับผม